Animal Speak สวัสดีครับหมอไอ้ครับ ผมออโต้ครับ ผมน้องเหนือครับ แล้ววันนี้ครับรายการ Animal Speak ก็อยู่กันที่งานมหิดลคนรักสัตว์ครับงานมหิดลคนรักสัตว์มีอะไรให้เราดูบ้างครับหมออ้อย ก็จะมีเรื่องราวกิจกรรมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ครับ สัตว์ชนิดพิเศษ ครับ รวมถึงหมาแมวให้เราดูด้วยครับออโต้ ครับ แต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะ ครับ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งโครงการมหิดลคนรักสัตว์นี่เองครับ ครับ ไปเลยครับ ไป นี่ออโต้ก็มีม้าด้วย มาเลยมาเลย สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วผมอยากรู้ครับว่าไฮไลท์ของที่นี่มีอะไรบ้างเหรอครับ โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับเพราะปีนี้เนี่ยเราจะทำเรื่องสัตว์ต่างถิ่น ครับ ก็คือสัตว์ที่คนนำมาเลี้ยงโดยที่ไม่ใช่สัตว์ที่มีบ้านเราอะนะครับ อันนี้มันเอามากันเยอะ เราก็กลัวว่าจะมีปัญหาต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ว่าเราควรจะเลี้ยงยังไง ครับ ใช่ไหม แล้ววันนี้จะมีกิจกรรมสนุกๆให้พวกเราทำไหมครับ มีสิ ครับ ทดสอบมานิสัยดีแล้วก็มีม้าใช่ไหมมีวิธีเลี้ยงมีไปช่วยกันป้อนอาหารม้าทำอะไรพวกนี้ ครับ นะแล้วก็ยังมีช่วยหมาพิการอีก เดี๋ยวไปดูกัน เออ ว่าหมาที่เดินไม่ได้ทำยังไงให้กลับมาเดินได้ ครับ โดยมีอุปกรณ์เสริม อ่า ดีไหมงานนี้ครับ อืม เริ่มต้นมาได้ไงครับ จุดประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการหากิจกรรมให้คนรักสัตว์ได้มามีส่วนร่วม แล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ การทำความเข้าใจในการ ครับ เลี้ยงมาติดต่อสอบถามมาได้ มาเรียนรู้ที่นี่ได้ตลอดจนก็เป็นการบริการสังคม ครับ ผมขออนุญาตครับ พา ครับ น้องเหนือกับออโต้ครับ ครับ เที่ยวชมงานก่อ เอา น เล นะค ย รับอาจารย์ค อ้ รับ อยพาดูหน่อย ได้ครับ โอเค ขอบ ขอบคุ คุณ ณ มาก มากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวหมอมีงานสัมมนาห้องตรงนี้ ครับ แล้วก็ตอนช่วงหมอสัมมนาเนี่ยออโต้กับเหนือเนี่ยก็เดินเที่ยวงานก่อนละกัน ครับ นะเดินได้ไหม2 คน ได้ครับ ได้นะ ได้นะ อ่ะเดี๋ยวห้องข้างๆตรงนี้เนี่ยจะมีงานของเฟอร์เรตนะฮะยังไงไปลองเดินดูก่อน เดี๋ยวหมอเสร็จงานปุ๊บเดี๋ยวหมอจะออกมาหา ครับ โอเค ดี๋ยวผมส่งหมอตรงนี้เลยนะครับ โอเคโชคดี ครับ บ๊ายบาย ครับโตอะโตถ้างั้นเราเริ่มจากเฟอร์เรตตัวแรกเลยไหมที่หมอบอกอะได้ครับแต่เฟอร์เรตมันจะเป็นยังไงอะนั่นสิครับ ถ้างั้นเราไปถามหมอแอนที่หมอบอกกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับไปครับโอ้นี่ไงรวมคนรักเฟอร์เรตกับพบกับหมอแอนนี่ไงหมอแอนครับใช่เลยห้องนี้แน่นอนตัวนี้ใช่สวัสดีครับหมอแอนสวัสดีครับเฟอร์เรตมันเป็นยังไงครับ เฟอร์เรตเป็นสัตว์ในตระกูลพวกมิ้งนาคพังพร เป็นตัวยาวๆแบบนี้ เหมือนนาคเลยครับ ใช่ค่ะคุณดูไหมเดี๋ยวหมอจับให้ ดู ดู ครับ แล้วตัวนี้กัดไหมครับ ตัวนี้ไม่กัดค่ะ อ๋อ ตัวนี้คือหมอเลี้ยงเอง แล้วก็ค่อนข้างเชื่อง เราสามารถฝึกเฟอร์เรตให้เชื่องได้ค่ะ ลองจับไหมคะ ว่าหน้าตามันเหมือนหนูมากเลยครับ แต่หางไม่เหมือนหนูนะ ครับ แต่จะตัวยาว เฟอร์เรตมันมาจากไหนครับ ๆ มาจากฝั่งอเมริกาค่ะ อเมริกา ปกติก็คืออยู่ตามโพรงไม้ตามในป่าได้ ครั ค่ะ บ อืม แล้วส่วนใหญ่เขาจะกินอะไรเป็นอาหาร เขาจะกินเนื้อค่ะ เป็นสัตว์ที่ต้องกินเนื้อเท่านั้น แล้วไม่ หรือ กินพืชเหรอครับ ไม่กินค่ะ คือถ้าหากว่าเป็นอาหารก็ต้องเป็นอาหารสำหรับสัตว์กินเนื้อที่มีโปรตีนค่อนข้างสูง ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการของเขาในแต่ละวันค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปดูสัตว์ตัวอื่นต่อ ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบ สวัส ณ ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จากการทดสอบสุนัขนิสัยดีเขาทำกันยังไงบ้างครับ เราจะให้เจ้าของที่เข้ามาร่วมทดสอบกับน้องหมานะคะเข้าทดสอบ 8 ด่านด้วยกัน ก็คือเราจะทดสอบว่าสุนัขเขามีนิสัยดีหรือเปล่า ครับ สามารถไปพบปะกับผู้คนภายนอกได้หรือเปล่า ค ค่ะ รับ
เข้าไปดูกันเลยก็ได้ ครับ ะ ผมครับ ก็คือในด่านแรกนะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องอูตะ ครับ เป็นคนตัวทดสอบคนตัวแรกเนาะ งั้นเดี๋ยวผมกับน้องออโต้ขอยืมน้องผู้จ่าได้ไหมครับ ก็ใครที่สตาร์ฟโปรเซสว่าสามารถรูปตัวได้แล้วก็ทำเล่นกับเราได้หรือเปล่า ก็อย่างนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีอาการกลัวคนหรือว่าขู่เราอย่างเงี้ยก็ถือว่าผ่าน ครับแล้วไปด่านที่ 2เลยครับไปไป ต่อไปก็เป็นด่านที่ 3 เนาะพบคุณหมอ ร่วมมือตรวจร่างกายไม่วุ่นวายขัดขืนยืนให้แปรงขนนะคะ ก็คือเราจะจำลองสถานการณ์ว่าเราพาน้องหมาเนี่ยมาพบคุณหมอที่คลินิก น้องหมาเขาจะมีอาการกลัวคุณหมอหรือว่าเห่าหรือขู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็จะเป็นการตรวจร่างกายเบื้องต้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการฟังหัวใจแล้วก็ฟังปอดของน้องหมาค่ะ แล้วออโต้เคยได้ยินเสียงหัวใจของหมาไหมไม่เคยครับแต่พี่เคยได้ยินนะออโต้ลองฟังไหมลองครับ ค่ะ โดยน้องผู้ตะนะคะ เราสามารถตรวจร่างกายเบื้องต้นได้ค่ะ น้องไม่มีพฤติกรรมที่จะขู่หรือว่าก้าวร้าวคุณหมอค่ะ ก็สามารถที่จะผ่านด่านต่อไปได้เลยค่ะ งั้นก็ด่านนี้ก็ผ่านแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ งั้นไปเลย งั้นไปด่านต่อไปกันเลย ครับ ก็ต่อไปเป็นด่านฝ่าฝูงชนเนาะ ถ้าเกิดน้องหมาสามารถเดินฝ่าฝูงชน คนผ่านไปมาไม่ตื่นตาตื่นคนได้ก็จะถือว่าผ่านค่ะ โอ้ไปเลยครับออโต้ไปเลยครับ ก็ด่านนี้นะคะเราจะเป็นการทดสอบว่าสุนัขทั้งสองตัวค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กันยังไงเป็นมิตรกันหรือเปล่าเขาไม่มีอาการขู่หรือจะกัดกันอย่างนี้ย ครั ค่ะ บ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแสดงอาการหงุดหงิดก็ถือว่าผ่านได้ ครับครับ ด่านนี้นะครับจะเป็นด่านทดสอบที่มีชื่อว่าไม่หวั่นต่อเสียงนะครับจะเป็นด่านทดสอบว่าน้องสุนัขเนี่ยเขามีความกลัวต่อเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือว่าเสียงดังๆหรือเปล่านะฮะถ้าน้องเขามีอาการอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยน้องเขาอาจจะเป็นปัญหาได้คือน้องจะวิ่งเตลิดหนีไปเลย โดยการทดสอบนะครับจะให้น้องเขายืนอยู่ในวงกลมตรงนี้แล้วเราจะทำการสร้างเสียงขึ้นมาพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ เชิญครับผมถือว่าผ่านครับผม น้องมูตะผ่านครบทุกด่านแล้วเนาะ ครับ ก็แสดงว่าน้องมูตะเนี่ยเป็นน้องหมานิสัยดี สามารถไปพบกับผู้คนภายนอกและน้องหมาตัวอื่นได้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นัทมากๆเลยครับที่ให้ยืมน้องมูตะมาทดสอบครับขอบคุณครับอันนี้ก็ให้เกียรติบัตรกับน้องมูตะนะครับเข้าเลยเข้าเอ้ยออโต้เขาทำอะไรเป็นกลุ่มๆเราไปดูเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเรามาทำวิวแชร์เพื่อน้องหมาพิการกันครับเพราะว่าเป็นวันเด็ก ผมจะทำได้นะครับ มันยากมากเลยนะครับ โอ้ยไม่ยากเชื่อหมอป่ะ ถ้างั้นเราก็ไปช่วยหมออ้นทำกันเลยครับ ไปครับ อันนี้เป็นน้องหิมะนะคะ ครับ วันนี้น้องหิมะเนี่ยก็มารับวิวแชร์ จริงๆน้องหิมะเนี่ยเคยมารับวิวแชร์กับเราเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าวันนี้น้องตัวใหญ่ขึ้น ครับ นะครับ ก็เลยมาขยับขยายวิวแชร์กันนิดนึงเนาะ แล้วตัวเนี้ยครับเขาเป็นอะไรอะครับ เขาประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็เจอปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทด้วยทำให้ขาหลังเขาใช้งานไม่ได้
น้องใช้ขาหน้าได้ไหมคะ ใช้ได้ปกติ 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 หลังจาก ใช่ หลังจากเอาวิวแชร์ไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็วิ่งเก่งค่ะ ชอบวิ่งกับวิวแชร์มาก ก็วิวแชร์ช่วยให้เขาเหมือนกับมามีชีวิตปกติอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เขาเคยวิ่งได้อะค่ะใช่ เยี่ยมไปเลยครับ ใช่ครับก็ขอบคุณหมออ้นมากนะครับที่พาเรามาทำวิวแชร์ทำกิจกรรมดีๆ ขอบคุณมากนะครับ ไปออโต้ไปยังไปเลยครับไป อ่ะมาเลยน้องเหนือออโต้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอกม้าค่ะ อ่า ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอกม้าของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ใช่ค่ะ กิจกรรมเรามีเยอะแยะเลยค่ะ ก็คือ ครับ อย่างแรกเนี่ยเรามีการให้อาหารม้านะคะ อ่า เราสามารถซื้ออาหารแล้วก็ไปป้อนอาหารม้าได้ สิ่งที่ม้ากินถ้าในฟาร์มทั่วๆไปนะคะ ครับ เราจะให้อาหารม้าอยู่ 2 อย่าง อ่า คืออาหารหยาบแล้วก็อาหารข้น อ่าแต่ว่าแอปเปิลนี่ถือว่าเป็นอาหารที่ม้าชอบมาก ใช่ ไหมฮะ ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกับรางวัลเวลาม้าทำดี ใช่ ไหมฮะก็จะมีซื้อแล้วก็ไปให้ม้ากินอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาไปให้ม้ากิน ใช่ แล้วมีอะไรครับวันนี้มีอะไร อ๋อ แล้วก็นอกจากการให้อาหารให้เด็กได้สัมผัสม้าจริงๆ แล้วเนี่ย เราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับม้าเบื้องต้นให้ดู ครับผม ค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นหัวกะโหลกของม้า อืม กลัวไหม นี่หัวเปล่า มันเหมือนมือเลยอันนี้ของจริงไหมครับ ของจริงของจริงอ้าวไปไหนออโต้โอ้ มาครับ แล้วมันมีฟันสองที่ครับมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกครับ อ้าวก็มีข้างหน้าเนี่ยเป็นฟันเขาเรียกฟันตัด ครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ฟันกรามนะครับรู้เปล่าม้าเนี่ยเวลาเขาดูอายุเขาดูที่ไหน ตรงไหนครับฟันครับ ดูที่ฟันเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เอางี้ดีกว่า อธิบายให้ฟังหน่ มา อย ทายกันดีกว่า พี่มีฟันให้ 2 เซต อ่า คิดว่าอันไหนฟันม้าเด็ก อันไหนฟันม้าแก่ อันนี้ม้าเด็กครับ อันนี้ม้าเด็กครับ อ้าว เฉลยนะคะ ตัวนี้คือฟันม้าเด็ก ฟันของม้าอายุ 6 เดือน โอ้โห ส่วนอันนี้ของม้าอายุ 24 ปี แตกต่างกันมากเลยครับ อันนี้ดูน่าจะฟันหล่อก็ดำด้วยนะครับเนี่ยทำไมอันนี้เป็นฟันม้าเด็กอะครับ เหมือนของคนแก่เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการดูว่าฟันม้าแก่หรือเด็กเนี่ยเราดูที่ความเหยินของมันอ่ะ เหยิน ฟันเธอเหยินไหมไม่โอเคก็คือว่าเนื่องจากม้าเนี่ยเวลาที่มันเคี้ยวนะให้เราจินตนาการภาพว่ามันเคี้ยวอย่างนี้ มันเคี้ยวเป็นรูปวงกลม เพราะฉะนั้นยิ่งมันแก่มันยิ่งเคี้ยวเยอะใช่ไหมฟันก็ยิ่งโดนไถแล้วก็ยิ่งเหยินออกมาข้างหน้ามากเข้าไป ผมอยากเห็นของจริงแล้วครับ งั้นไปดูกันเลยไหม ไปเลยครับ เย้ ไปเลยครับ ไป ไปเวลาให้อย่างงี้ง่ายๆสุดก็คือยื่นอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะกินถ้ายื่นอย่างนี้ไปเนี่ยเขากัดแล้วมันก็หล่นพื้น เสียของหมดเข้าใจไหมอันนี้ก็เป็นโรงขี่ม้า ใช่ ใช่ไหมฮะ มันเป็นโรงขี่ม้าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมในโรงขี่ม้านี้ หมอผมยังไม่ได้ไปเดินดูผมอยากไปดูม้าอีกอะครับ อ่ะได้งั้นเดี๋ยวให้พี่อลิศพาดูแล้วกัน ครับ เดี๋ยวหมอขอนั่งพักตรงนี้ก่อน อ่า หมดแรงแล้วเหนื่อย เดี๋ยวฝากพี่อลิศด้วยแล้วกันนะครับ ได้ พา ค่ะ น้องๆเดินชมม้าหน่อยนะ ครับ โอเค ไปกับพี่อลิศเลย เวลาที่เราจะรู้อารมณ์ของม้าเนี่ยเราต้องดูที่หูมันค่ะ ครับ อย่างเช่นดูนะตัวนี้เวลาที่ม้ามันสนใจอะไรบางอย่างเนี่ยหูมันจะหมุนไปทางนั้น อย่างเช่นสมมติถ้ามันกำลังสนใจน้องเหนืออยู่ใช่ไหมหูมันก็จะมาข้างหน้าอย่างนี้ ครับ แต่ว่าแสดงว่าตอนนี้มันไม่ได้สนใจเธอเลยล่ะเสียใจด้วย เนื่องจากม้าเนี่ยมันมีฟันที่แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เธอเข้าไปเนี่ยมันสามารถกัดเธอได้ แรงเคี้ยวของมันเนี่ยสามารถทำให้นิ้วเธอหักได้เลยนะ โอ้ยหักเลยเหรอครับ ใช่ เหมือนกับตอนที่มันกัดแครอทใช่ไหมครับ ถูกต้องเลย โโห ป๊อก กัด อย่างนั้นเลย กรอบ นิ้วเธอ กรอบ ใช่ โอ้โห เพราะฉะนั้นเราต้องมันสำคัญมากเลยที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะเข้าหาม้ายังไงให้เราปลอดภัยแต่รู้ไหมว่าม้าเนี่ยมองเห็นได้กี่องศามาทายกันดีกว่า 360ครับ 360เลยเหรอ มันอยู่ข้างๆไง มันอยู่ข้าง อันที่จริงแล้วเนี่ยม้ามันมองเห็นได้แค่ 350 องศา ๆ อ๋อ อ่า มันไม่มองเห็นข้างหลังใช่ไหม ถูกต้องเก่งมาก เพราะฉะนั้นม้าเนี่ยสิ่งที่ม้าจะมองไม่เห็นก็คือ 10 องศา ก็คือบริเวณหลังมัน แล้วก็หน้า แล้วก็ตรง ใช่ แล้วก็หางมันเป็น
เป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็น แล้ว เพราะฉะนั้น คน มันเลยสำคัญมากว่าเวลาที่เราเข้าหาม้าเนี่ยเราอย่าไปเข้าในจุดบอดของมัน เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ระแวงเป็นพิเศษเลย ถ้าเกิดเธอเข้าจากด้านหลังจะถูกเตะได้ ก็แปลว่ามันตาดีกว่าคนนะสิครับ ถูกต้องม้าตาดีกว่าคน แล้วตัวนี้ชื่อว่าล็อกกี้ที่กัดใช่ไหมครับ ใช่ ตัวนี้เลยร็อกกี้นักกัดของเรา อ่ะว่าไงทำอะไรล็อกกี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับหมอ ทำอะไรกันอยู่ ได้ข่าวว่ามันกัดได้ด้วยครับผมเอ้ย ล็อกกี้เนี่ย ใช่ครับ ล็อกกี้ก็จะเป็นม้าที่มีนิสัยขี้เล่น ใช่ แต่เขาเล่นเขาเนี่ยคือเล่นอย่างนี้กับก็เลยกัดนิดนึงนะฮะ มันมีแต่ม้าที่ไม่ใช่หรอครับ แล้วทำไมอันนี้เป็นม้ากัดล่ะครับ ม้าดีดเนี่ยคือเวลาตกใจหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการถีบขาหลังดีดได้นะฮะ แต่ว่ากัดเนี่ยเขาก็จะอย่างที่บอกคือบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจกัดหรอกเขาแค่แงบๆนะครับ ทำไมขนตรงนั้นมันไม่เหมือนกับตัวนู้นนะครับมันคนละสีอะครับ อ้าวก็สีผมไงเห็นไหมแล้วแต่สีนะครับก็คือคนยังมีสีผมหลายแบบเลยบางคนผมสีน้ำตาล ครับ บางคนผมสีดำขึ้นอยู่กับพันธุกรรมไม่ผิดปกติครับเป็นเรื่องปกติของม้านะครับ มันก็เหมือนผมที่อยู่บนหัวแล้ว ใช่ ไหมครับ ใช่อย่างเงี้ยออกสีน้ำตาลนิดนึงนี่ออกดำเห็นไหมก็จะเป็นสีที่เจอได้นะครับ ค่ะ อืมสงสัยไหมว่าทำไมม้าพวกนี้ตัวมันเล็ก โอ้เมื่อกี้ตัวใหญ่ครับ อ้าว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เป็นตัวเล็กลงมาเยอะเลยครับ ๆม้าแคะไหมเป็นม้าแคะไหม ไม่ใช่ น่าจะเป็น ค่ะ เด็ก ไม่ใช่ นะ ม้า ค แคะ รับ นะ อันที่จริงเราเนี่ย ครับ ม้าเรามีแบ่งประเภทม้าเป็นประเภทใหญ่ได้อย่าง2ประเภท ครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเราเรียก ครั มั บ นว่า horse ครับ ส่วนม้าตัวเล็กๆเราเรียกมันว่า pony อืม แต่ถามว่า pony แบ่งยังไงระหว่าง horse กับ pony เรามีความสูงแบ่งค่ะ ก็คือว่า ครับ ให้เราวัดตั้งแต่เท้ามันจนถึงตรงตะโหนกมันนะคะ ครับ ตรงข้างหลั ตะโหนกมัน ใช่ ครับ ถ้าเกิดว่าม้าตัวไหนที่เตี้ยกว่า 148 เซนประมาณนั้น เขาจะให้เรียกว่า pony ให้หมด แล้วก็ ครับ ถ้าสูงกว่า 148 เซนเขาจะให้เรียกว่า horse เป็นไงสนุกไหมมาดูม้า สนุกครับ สนุกไหม สนุกครับ นี่สุดยอดเลยนะก็ต้องขอบคุณนะฮะพี่อลิสนะครับขอบคุณมากนะครับมาบูธแรกดูบูธแรกสวัสดีครับอาจารย์ต้น สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับอาจารย์ต้น อันนี้เป็นบูธ DIY ที่ห้อยคอสุนัขแมวอะครับ แล้วฮะอ๋ออย่างนี้มาสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์กบวันนี้มีประกวดอะไรบ้างครับอาจารย์กบครับ วันนี้เรามีสัตว์น้ำอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะคะ ครับ ก็จะเป็นปลากัด ปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาหมอสีฟลาวเวอร์ฮอร์นค่ะ งั้นดูประเภทแรกหน่อยครับอาจารย์กบข้างหลังเนี่ยหรือข้างๆอาจารย์กบเนี่ยเป็นปลาอะไรครับ เป็นปลาหางนกยูงค่ะ แต่ว่ามันมีอยู่หลายสายพันธุ์ ของหางนกยูงเราประกวดอยู่ทั้งหมด 10 สายพันธุ์ แล้ว 10 สายพันธุ์เนี่ยเอาข้างๆนี่ก่อนนะครับอาจารย์กบมันเป็นพวกสายพันธุ์อะไรครับ ริบบอนค่ะ เป็นริบบอนค่ะ หางมันจะมีเป็นยาวๆออกมาคล้ายๆกับโบอะค่ะ อ๋อ เขาเลยเรียกว่าริบบอนค่ะ ครับ แต่ว่าริบบอนมันก็จะมีหลายสีอะค่ะ คือจริงๆ แล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่ประเทศไทยเนี่ยเขาจะนิยมเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้กับในบ้าน หรือว่า ครับ ในธรรมชาติอยู่แล้ว เนื่องจากว่าหางนกยูงเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย แล้วก็เขาบอกว่าเอาไว้ช่วยในเรื่องของการกำจัดในเรื่องของลูกน้ำซึ่งเป็นพาหะนำโรคได้ด้วย ครับ ในตามบ้านเขาก็เลยส่งเสริมให้มีการเลี้ยงหางนกยูงอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะของการเลี้ยง จริงๆต้องบอกก่อนว่าหางนกยูงเนี่ยไม่ใช่ปลาในประเทศไทย ใช่ นะ ค่ะ ฮะเป็นปลาที่มาจากต่างประเทศ ต่างประเทศค่ะ หรือพูดง่ายๆได้ว่าเป็นเอเลี่ยนชนิดหนึ่ง ถูกต้องค่ะ ซึ่งเอามาเลี้ยงในประเทศไทยจน ใช่ค่ะ มาสามารถปรับ ปรับ ตัว แล้วก็ ออกลูก คุ้นเคย ครับ กับสภาพแวดล้อมของบ้านเราได้แล้ว ใช่ครับ ดูดิ อุ้ยสมองใหญ่ยังเลยครับ ไม่ใช่สมองครับ มันเป็นหัวออกมาแล้วก็เป็น ก้ ลั อก ษ น ณะ ที่ ก้อน เป็น เนื้อ ลักษณะก้อนเนื้อก้อนไขมันนะคะ ครับ ที่อยู่อะค่ะ คือปกติตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีการสะสมพวกก้อนไขมันพวกเนี้ยค่ะอยู่แล้ว ปลานี่มาจากไหนครับอาจารย์กบครับ ฟลาวเวอร์ฮอร์นเนี่ยค่ะผสมมาหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ครับ ค่ะก็จะเป็นทางฝั่งอเมริกาใต้ฝั่งอเมริกาแล้วก็คอร์สบีดมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็ครอสบีดมาเรื่อยๆ ใช่ค่ะ มันเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาหมอสี ปลาหมอสีฟลาวเวอร์ฮอร์น ปลาหมอสีฟลาวเวอร์ฮอร์น ค่ะ นะฮะก็คือหัวจะเป็นลักษณะเด่นที่สุด ใช่ ข้างเขาเลย เราจะมีปลาของไทยตัวหนึ่งซึ่งต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหนิยมมากนะฮะอาจารย์กบใช่ไหมฮะ ถูกต้อง นั่นก็ ค่ะ คือ ประกาศค่ะ ครับ อ่า
ปลากัด โอ้ยตัวใจหมดเลย ปลากัดครับ ค่ะ ไปดูไหมครับ ใช่ครับไปเลยครับ ตรงนี้อันนี้ก็มาถึงปลาอีกชนิดหนึ่งที่มีการประกวดในวันนี้ก็คือ ครับ ปลากัด แล้วทำไมสวยงามครับไม่เหมือนปลาในท้องถิ่นเลยครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยคือปลากัดมันมีการพัฒนาสายพันธุ์เหมือนกันนะคะเมื่อก่อนที่เราจะเห็นเนี่ยมันจะมีปลากัดหม้อกับปลากัดจีนเท่านั้น ครับ เอง ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีสายพันธุ์มากกว่านั้นเยอะเลย ครั ค่ะ บ ไม่ถึงว่าพัฒนาสีสันให้สวยงามมากขึ้นนะ ครับ ค ผ รับ ม แล้วทำไมเขาต้องมีอันนี้มากั้นด้วยอะครับ อ่า ปกติแล้วเนี่ยปลากัดเนี่ยค่ะเวลาที่เขาเห็นกันเนี่ยเขาจะมีแสดงพฤติกรรมการหวงถิ่นของเขาออกมา ครับ มันก็จะทำให้เขาเกิดอาการที่แบบว่าโชว์หรือแบบแสดงพฤติกรรมความรุนแรงหรือว่าก้าวร้าวได้อะค่ะดังนั้นเนี่ยการที่กั้นไว้เนี่ยเพื่อทำให้เขาได้พักผ่อน หรืออีกอันหนึงถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะให้ปลากัดเขากัดกันเนี่ยเราก็จะต้องเอามาเทียบคู่กันที่อยู่ในโหลข้างๆกันแบบเนี้ย สมมุติเราเอายกออกอันหนึงใช่ไหมฮะสองตัวนี้ก็จะเห็นกันแล้วเห็นไหม ไม่ พ วั อน นี้ พอเห็นกันปุ๊บนะ เขา ฮะ ก็เริ่มโชว์ เขาก็จะเริ่มแบบทำให้สีสันตัวเองเนี่ยสวยงามขึ้น สวยงามขึ้นค่ะ นะหางก็จะใหญ่ขึ้น คางตา อ่าก ลาง กางเหงือกออกมาด้วย คราวนี้มาดูสีสันสิครับ โดยปกติสีพวกเนี้ยต้องบอกว่าลักษณะเป็นแฟนซีเลยนะฮะ ใช่ค่ะ มีสีลายประเทศไทยด้วยครับ อ่ะ นี่ ใช่ใช่สีฟ้าน้ำเงินแดง ขาว ขอบคุณหมอกลมมากเลยครับที่พามาดูปลาสวยงาม มีทั้ง 3 ชนิดเลยครับ สวยงามมากเลยครับ โอเค ขอบคุณมาก ขอบ ค คุณค รั รับ บไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อดีกว่าออโต้ โอเคครับ ไป ไปเลยครับ กบดูรายการประกวด สนุกมากๆเลยครับเหมาะกับผมกับพี่เหนือมากเลยครับ ใช่ครับแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็ได้ทำกิจกรรมด้วยแหละครับหมอ ครับ แล้วกิจกรรมที่ทำเนี่ยออโต้ทำอะไรมาบ้าง ไปทดสอบสุนัขที่จะเป็นหมานิสัยดีครับ อ๋อสุนัขนิสัยดีใช่ไหมครับ ครับ แล้วเหนือทำอะไรบ้าง แล้วก็ได้ทำพวงกุญแจให้น้องหมาครับออโต้ยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับอยู่นี่ อ๋อ เลยครับ พวงกุญแจให้น้องหมา อันนี้น่ารักมาก อะไร นะครับ แล้วก็ได้ทำวิวแชร์หมาด้วยครับ อ๋อทำวิวแชร์หมาด้วยใช่ไหม ครับ อ๋อสุดยอดเลยนะครับ กิจกรรมเนี่ยในงานไม่โดนรักสัตว์เนี่ยเยอะมากต้องบอกก่อน ครับ มีประกวดปลาด้วยก็ได้ไปดูมากัน ใช่ค ใช่ รับ ไหมครับสวยงามทั้ง ปลาหัว ชนิด โตๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ครั ที่ บ เล็งเห็นคุณค่าของเด็กๆก็เลยจัดงานไม่โดนรักสัตว์ให้ตรงกับวันเด็ก ครับ เด็กๆจะได้มาเยี่ยมชม ครับ แล้วก็จะได้ปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยมีความรักสัตว์ขึ้นมา ครับ นะครับก็ใครที่พลาดวันเด็กปีนี้ไปนะครับไม่เป็นไรครับ ปีหน้านะครับยังมีงานไม่โดนคนรักสัตว์ที่จัดตรงกับวันเด็กอีกครับขอเชิญพี่ๆน้องๆที่ดูอยู่นะครับพาลูกหลานมาเที่ยวงานไม่โดนคนรักสัตว์ให้ได้นะครับ ใช่ครับ สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Animal Speak ก็หมดลงแล้ว พบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เพราะสัตว์พูดไม่ได้ ถึงต้องมี Animal Speak